คือกินก็ถือว่าเอาหัวละน้ำแล้วกันนะแบบก็กินทุกวันนะเสียงานบางทีหมอจัดไปไม่ไหวเวลามาพ่อเขาก็ชอบดุชอบว่าถ้ากินเหล้าจะดุมากดุตีเล่นๆแบบว่าตะคอกใส่เวลานอนก็หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะก็ทะเลาะกันตลอดมีบางทีก็นอนหน้าบ้านบางทีก็มีเหมือนกันมาไม่ถึงบ้านนอนคุกฝุ่นอยู่ก็บางทีหน้าบ้านเนี่ยก็เห็นพ่อเมาก็สงสารก็บอกกับแม่ว่าให้อุ้มพ่อมานอนในบ้านห่มผ้าให้เขากลัวยุงกัดค่ะความเสียหายบางทีเช้ามาทีลุกไม่ไหวนะทีเราจะไปต่อทีไม่ไหวทีแย่ทีแบบทีโทรต้องให้พวกโทรหาพวกให้ไปแทนไปแล้วที่บางทีมีเหมือนกันวันหนึ่งพ่อเขาเมาแล้วก็ขับรถตกข้างทางขับลงข้างทางในนี้มาเฉียวเสาไฟไปหน่อยเดียวลงหลับเมาฟิวขาดเมาบางทีแบบเราใจมันกล้าไงเราก็ต่อด้วยมือบางทีแบบช็อตทีหงายท้องเลยนะผมก็เป็นห่วงพ่อว่าจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุเมื่อปี 53 ทางสคล.ได้มีหนังสือเชิญชวนให้โรงเรียนของเราเข้าร่วมโครงการโพธิสัตว์น้อยชวนพ่อแม่เลิกเหล้าทางโรงเรียนคิดว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ให้เด็กๆเนี่ยไปเชิญชวนพ่อแม่ที่ติดเหล้าหรือดื่มเหล้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะให้งดเหล้าอาศัยความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกเนี่ยค่ะทำให้มีกำลังใจที่จะไปเลิกเหล้าโดยที่ให้ลูกไปสื่อสารไปทำความเข้าใจไปทำความพยายามรู้ว่าเข้าโครงการในที่ว่าเลิกเหล้าที่โรงเรียนนะมีเด็กที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งค่ะที่สามารถที่จะเชิญชวนผู้ปกครองให้งดเหล้าได้แต่ว่ากว่าที่จะสำเร็จได้เนี่ยก็คือใช้ความพยายามถึง4 ปีถึงจะสำเร็จค่ะครั้งแรกตอนป .3 เลิกได้แค่เดือนเดียวประมาณ3 ปีที่แล้วเขาบอกตอนกินข้าวปีนี้พ่อเลิกเหล้าได้ไหมตอนขอพ่อหนูก็บอกพ่อว่าถ้าพ่อเลิกเหล้าได้หนูจะทำงานมากขึ้นตั้งใจเรียนอ่านหนังสือค่ะเกือบปีแรกทำได้เดือนเดียวนี่เรื่องจริงนะพูดนี่แค่ได้แค่เดือนครูก็จะหาวิธีอะไรเนาะที่จะช่วยนักเรียนพอปีหลังๆเนี่ยก็แบบเป็นที่ปรึกษาของนักเรียนให้ใกล้ชิดมากขึ้นก็ปลอบใจเอาใหม่ลูกบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้ทำครั้งเดียวจะสำเร็จเราต้องมีความเพียรมีความพยายามเราจะประสบความสำเร็จครูเขาบอกว่าให้พยายามต่อไปค่ะพอมาปีที่2เนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วครูบอกว่าให้ดูแลพ่อหน่อยแล้วก็ทำกับข้าวทำงานบ้านให้เขาค่ะเพื่อเขาเห็นใจเราบ้างค่ะทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านล้างจานแล้วก็ทำงานเขาใช้แล้วก็ไปค่ะแล้วปี2ก็ได้2 เดือนปี3จะครบพรรษาอีกประมาณสัก10 กว่าวันแล้วก็แหกเวลาไปวัดหนูก็เขียนใส่กระดาษว่าหนูจะตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ไหว้พระคุ้มครองให้พ่อเลิกเหล้าและไม่กินเหล้าแล้วหนูก็จะตั้งใจเรียนค่ะกวาดบ้านมันมีเศษกระดาษอยู่อันนึงนะหนูก็เขียนว่าหนูไปทำบุญหนูอธิษฐานให้พ่อเลิกเหล้าผมยังแบบตื้นแบบนะตื้นเลยตื้นจุดนี้ที่ว่าคือต้องเลิกแล้วเลิกแน่นอนแล้วก็มาสำเร็จในปีที่4ประสบความสำเร็จมากเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่3 เดือนตอนนี้มัน5 เดือนแล้วเกือบ6 เดือนแล้วเนี่ยพ่อก็ยังไม่ได้กลับไปใช้เหล้าเลยแต่รับปากลูกแล้วว่ามันหยุดแน่นอนหลังจากที่พ่อเลิกกินเหล้ามีกลับบ้านเร็วขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็มากินข้าวพร้อมกันค่ะอารมณ์ดีค่ะรายจ่ายก็ลดไปเยอะนะลดเยอะมากจากเดิมที่ดูเขาเป็นคนเงียบๆตอนนี้เขาก็เป็นคนที่สดใสยิ้มแย้มร่าเริงมากขึ้นพ่อของนุ้ยก็ดูเป็นคนที่มีสุขภาพดีขึ้นตื่นมาก็ไม่เพลียไม่อะไรก่อนโอ้โหกว่าจะลุกได้กว่าจะแย่จริงนะนุ้ยก็มีความสุขขึ้นนะคะเขาก็ดูครอบครัวมีความสุขมากขึ้นนะคะความสำเร็จของนุ้ยนะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจแบบเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนคนอื่นๆบางทีมันเป็นจุดเล็กๆที่ถ้ามันสำเร็จแม้กระทั่งเพียงรายเดียวเนี่ยมันก็อาจจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับครอบครัวก็เหมือนมีเกราะป้องกันว่าตัวเขาก็คงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเหล้าในอนาคตได้ก็ดีนะครอบครัวก็คุยกันรู้เรื่องนี้หน่อยพอไม่กินก็ถือดีมากดีมากรู้สึกดีกว่าเดิมดีขึ้นมากที่สุดแล้วก็ภูมิใจตัวพ่อแล้วก็รักพ่อ
มาร่วมกันเป็นโพธิสัตว์น้อย เสียงเล็กๆ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับครอบครัว เลิกเล่าเถอะนะครับ